ยศนักศึกษาหนุ่มชั้นปีที่ 3จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพเป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นในหลักวิทยาศาสตร์และเหตุผลเขามักจะหัวเราะเยาะเรื่องลี้ลับศาลพระภูมิหรือแม้แต่การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยมองว่าเป็นเพียงความงมงายของคนยุคเก่าช่วงปิดเทอมฤดูร้อนยศตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวบ้านของไม้เพื่อนสนิทที่ต่างจังหวัดบ้านของไม้เป็นเรือนไม้กึ่งปูนหลังใหญ่ตั้งอยู่ริมคลองที่แวดล้อมด้วยสวนผลไม้และต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นบรรยากาศเงียบสงบผิดกับเมืองหลวงที่เขาสะดวกสบายเย็นวันแรกที่ไปถึงหมายพายศเดินเล่นชมสวนหลังบ้านจนกระทั่งเดินมาถึงสุดเขตรั้วยศสะดุดตากับต้นตะเคียนขนาดมหึมาลำต้นของมันใหญ่ขนาด3 คนโอบแผ่กิ่งก้านสาขาบดบังแสงแดดจนบริเวณนั้นมืดครึ้มรอบโคนต้นเต็มไปด้วยผ้าแพร3 สีพวงมาลัยสารไม้เล็กๆและขวดน้ำแดงที่วางเรียงรายหมายหยุดเดินและยกมือไหว้อย่างนอบน้อมไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองสิวะยศศักดิ์สิทธิ์มากนะไว้คนในหมู่บ้านเคารพกันทุกคนยศแค่นหัวเราะในลำคอ เขามองต้นไม้ใหญ่ด้วยสายตาเหยียดหยามก่อนจะเดินเข้าไปใกล้และยกเท้าขึ้นเหยียบรากไม้ที่โผล่พ้นดินไร้สาระว่าไม้ก็แค่ต้นไม้แก่ๆต้นหนึ่งจะมีผีสางนางไม้อะไรเอาผ้าสีมาผูกให้รกเปล่าท่านแน่จริงก็มาหลอกให้ดูหน่อยสิวะจะได้ขอหวยสัก3 ตัวตรงยศพูดจาท้าทายด้วยความคึกขนองทั้งยังเอื้อมมือไปกระตุกชายผ้า3 สีจนขาดติดมือมาเฮ้ยไอ้ยศทำบ้าอะไรวะขอขมาเดี๋ยวนี้เลยนะหมายหน้าถอดสีรีบดึงแขนเพื่อนออกมาแต่ยศกลับสะบัดออกและหัวเราะร่วนไม่ยอมทำตามคำเตือนของเพื่อนคืนนั้นบรรยากาศรอบบ้านเงียบสงัดผิดปกติไม่มีเสียงจิ้งหรีดเรไรมีแต่เสียงลมพัดกิ่งไม้ดังเสียดสีกันชวนขนลุกยศนอนอยู่ในห้องพักแขกคนเดียวเขายังคงเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างไม่ใส่ใจจนกระทั่งเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงตี 2จู่ๆอากาศในห้องก็เย็นเฉียบขึ้นมาอย่างกระทันหันเครื่องปรับอากาศไม่ได้เปิดแต่ยศกลับรู้สึกหนาวสะท้านจนต้องดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงทันใดนั้นกลิ่นน้ำออบไทยโบราณผสมกับกลิ่นดอกมะลิเก่าๆก็โชยแตะจมูกมันเป็นกลิ่นที่ฉุนกึกจนน่าอึดอัดยศพยายามจะขยับตัวเพื่อเปิดโคมไฟหัวเตียงแต่เขากลับพบว่าร่างกายขยับไม่ได้ราวกับมีของแข็งหนักอึ้งทับอยู่บนหน้าอกผีอำแค่ผีอำตามหลักวิทยาศาสตร์ร่างกายหลับแต่สมองตื่นยศพยายามปลอบใจตัวเองแต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากมุมห้องเสียงก้าวเดินช้าๆเข้ามาใกล้เตียงยศเบิกตากว้างท่ามกลางความมืดมิดปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดไทยสบายสีเขียวเข้มยืนตระหง่านอยู่ปลายเตียงร่างนั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำผมยาวสยายปรกหน้าเมื่อร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นยศแทบจะหายใจไม่หยุดใบหน้านั้นซีดเผิดในตาแดงก่ำจ้องมองมาที่เขาด้วยความโกรธเกรี้ยวและเครียดแค้นสุดขีดหญิงสาวค่อยๆโน้มตัวลงมาหาใบหน้าของเธอห่างจากใบหน้าของยศเพียงคืบกลิ่นโคลนเน่าผสมกลิ่นน้ำออบไทยทำเอายศแทบอาเจียนเสียงแหบพร่าและเย็นเยือกกระซิบที่ข้างหูของเขามึงเห็นกูเป็นแค่ต้นไม้แก่ๆใช่ไหมยศอยากจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอน้ำตาแห่งความหวาดกลัวไหลพรากเขาพยายามสวดมนต์ทุกบทที่เคยผ่านหูแต่ในหัวมันขาวโพลนไปหมดร่างสบายเขียวยกมือที่ซีดเซียวและมีเล็บแหลมคมขึ้นมาบีบที่คอของเขาความรู้สึกเจ็บปวดและขาดอากาศหายใจนั้นสมจริงจนยศคิดว่าเขาจะต้องตายอยู่ที่นี่คนจองหองอย่างมึงต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างไม่งั้นกูจะหยุดลมหายใจของมึงสักสิ้นเสียงนั้นร่างของยศก็ถูกเวียงอย่างแรงจนตกลงจากเตียงเฮ้ยยศไอ้ยศเป็นอะไรวะเสียงของไม้ดังขึ้นพร้อมกับแสงสว่างจากหลอดไฟที่ถูกเปิดออก
ยศสะดุ้งสุดตัวเขาหอบหายใจอย่างหนักเหงื่อแตกผลักไปทั้งตัวเมื่อมองไปรอบๆก็พบว่าตัวเองนอนกองอยู่ที่พื้นห้องโดยมีไม้ยืนหน้าตื่นอยู่ข้างๆไม้กูเจอแล้วยศละล่ำละลักร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายร่างกายยังคงสั่นสะท้านไม่หยุดเมื่อเขายกมือขึ้นจับที่คอหมายถึงกับผงะเพราะมีรอยช้ำเป็นจ้ำแดงรูปนิ้วมือปรากฏชัดอยู่รุ่งเช้ายศไม่รอช้าเขารีบขอร้องให้ไม้และพ่อแม่ของไม้พาเขาไปที่ต้นตะเคียนใหญ่หลังบ้านทันทีชายหนุ่มผู้หญิงพยองในหลักการบัดนี้คุกเข่าลงบนพื้นดินที่เปียกชื้นหน้าศาลไม้เล็กๆเขาก้มกราบลงแทบรากไม้ด้วยความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งจุดธูปขอขมาและกล่าวคำขอโทษทั้งน้ำตาเขาสัญญาว่าจะไม่ล่วงเกินหรือลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆบนโลกใบนี้อีกต่อไปแต่เหตุการณ์ในคืนนั้นกลายเป็นบาดแผลในใจและบทเรียนราคาแพงที่ยศไม่หวั่นลืมรอยช้ำที่คอหายไปในเวลาไม่กี่วันแต่ความหวาดกลัวและความเคารพยำเกรงยังคงฝังรากลึกอยู่ในจิตใจหลังจากกลับมาเรียนที่กรุงเทพยศเปลี่ยนเป็นคนละคนเขาเลิกพูดจาถากถางเรื่องลี้ลับทุกครั้งที่เดินผ่านศาลพระภูมิหรือต้นไม้ใหญ่เขาจะยกมือไหว้อย่างนอบน้อมเสมอยศเรียนรู้แล้วว่าโลกใบนี้ยังมีพลังงานและสิ่งเร้นลับอีกมากมายที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจพิสูจน์ได้และสิ่งเดียวที่จะปกป้องเขาได้คือการให้เกียรติไม่ลบหลู่และมีความศรัทธาต่อสิ่งที่ตามองไม่เห็นอย่างเต็มเปี่ยมไปตลอดชั่วชีวิต